คันนี้เขาถอยไปไหนเนี่ยถอยไปไหนนู่นรถตกฮะรถตกเอารถทอมแอนเจอรี่รถลุงน่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูก่อนเอาละสวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดำซิ่งดินด่วนเอ้าทำไมตกทางอ่ะโอ้ลากขึ้นหรือเปล่าเนาะเอาโอ้ตาทำไมมันตกอ่ะตกหลุมตรงนู้นนี่ยกล้อลอยมาตกเลยเบี่ยงตรงนี้พอดีเลยยกกระทักทางโอ้วิผมว่าไม่ขึ้นหรอกผมว่าต้องแมคโครอย่างเดียวแล้วเนี่ยโอ้อ๋อตกหลุมยกล้อแสดงว่าตาขับเร็วนะเนี่ยโอ้ยตามาเร็วมากเลยดูครับยากอยู่วันที่2ก็การข่าวเหมือนกันไปเลยนี่อู่พ่อรวมช่างนะลุงถึงยากพอสมควรครับลากไม่ขึ้นหรอกถ้าไม่เอาดินออกให้หมดติดกระโปรงแล้วครับคานหน้าก็ติดแล้วครับคานหน้าติดเรียบร้อยเอาทอมแอนเจอรี่มาช่วยหน่อยเร็วอันนั้นมันจะทำเสื้อเก๋ก็ใส่นี่เสื้อทีมงานลุงถึงนี่ครับนี่ครับลุงถึงครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ต้องย้ายไปโคมามั้งขึ้นไหมไปทำเที่ยวเลยน่าจะขึ้นรู้พี่วุฒิเฮ้ยขึ้นก็ยากอยู่ดินี่โซ่ครับเตรียมมาแล้วเอาใจช่วยครับป๋าเพิ่งได้3 เที่ยวไหมเหรอฮะ2 เองอะขยายทางให้เขาเลยเอาไว้หลบเลยไว้หลบกันโอ้ดินนี้หนักด้วยดิดินเปียกเดี๋ยวจะเอาคันนี้ลากนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะนี่คนขับครับตกหลุมนี่เหรอตามันหลุมนิดเดียวเองคนมาโยกดีเดียวลงยิบยังไงปัดไปอย่างนี้หน่อยปลาตู้หักมันถลายเลยดึงไปพอดีข้างนู้นมันพวงมาลัยมันดึงไปเหรอมันนิ่มเลยมันดึงไปฝั่งนี้เลยงัวลอยไปอย่างนี้เลยลงเลยโอ้หลุมนิดเดียวเองลุงขับมาเกียร์อะไรเกียร์2ฮะเกียร์2เกียร์ 2มันไม่น่ากระโดดขนาดนั้นนะหลุมนิดเดียวเองถ้าหลุมขนาดนี้ยังพอนี่ดูระวังตัวนี้เลยมาชะลอตรงนั้นมาส่งเลยพอแต่หลอกปุ๊บลงยุบปุ๊บหัวลอยขึ้นปุ๊บปัดไปอย่างนี้หัวลอยเลยเนี่ยลอยเลยหักไม่หักไปอยู่อย่างนี้ไปอย่างนี้เลยโอ้การจะตะแคงลงยุบนึกจะฟั่มไม่ฟั่มผมนึกว่าฟั่มแล้วคิดในใจลงนี้ฟั่มแล้วเนี่ยนั่งอยู่บนนั้นแล้วไม่ได้ลงจากรถเลยไปอย่างนี้เลยโทรศัพท์สงสัยคนที่บ้านโทรตามแล้วมาเลยไม่อะไรตั้งนานแล้วบอกฮัลโหลอะไรยังที่ไหนเนี่ยยังขุดดินออกเนาะพอรวมช่างกำลัง
ทุกทีเอาก็ตะแคงลงข้างทางจมไปเลยเลยทั้งหมดเลยดีแต่มันไม่คว่ำมันไม่คว่ำหรอกมันติดพอดีมันติดอันนี้มันเลยติดอกมันข้างล่างมันก็เลยคว่ำไม่ได้ใช่ไหมตาอยู่บ้านไหนนี่อยู่บ้านดานนั่นแหละบ้านดานเลยบ้านดานก็ลูกพี่อ๋อครับอยู่บ้านดานผมเคยนะเหมือนกันแหละเคยขับรถให้เสียตินคันขาวอะเบียดกำแพงเลยลักษณะนี้แหละอันนั้นคือหลบรถอีกคันหนึ่งแล้วก็ลื่นเลยลื่นถลายมาเลยครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าแล้วก็ดินลื่นติดกำแพงเอียงอยู่อย่างนี้แหละแต่นี่ไม่มีกำแพงครับแต่ของผมนี่ตอนนั้นนี่มีกำแพงแล้วก็ดินลูกรังเต็มเลยต้องย้ายแมคโครมาอย่างเดียวจะลากแล้วบ่ลองดูไหมโอ้ เขาไม่โกงครับลองดูก่อนโกยดินไม่ลงหรอกครับเพราะว่าดินเหนียวมันโกยยากเดี๋ยวเท่าแกจัดให้เลยครับลุงถึงขึ้นเองเลยลุงถึงพึ่งได้ไปโอ้โหโอ้ยโซ่อย่าเพิ่งกระชาก มันขาดหลุดเลยมันออกงวดนี่แหละตาเนี่ย4140นี่ช่วงล่างนี่ติดดินหมดแล้วครับไปยากอยู่เด้งานนี้ยากพอสมควรครับเพราะว่าดินข้างล่างนี่ดินอ่อนมากครับดินป่าอ้อยเอาลองดูครับถ้ากระชากไอ้โซ่ขาดเลยนะเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้บาเต้มีแต่รถบักจบแล้วมาแมคโครแล้วอย่างเดียวเขาแกสั่งแล้วบอกเอาแมคโครมาเลยคานหน้าก็ติดหมดแล้วครับลากไม่ไปแน่นอนต้องแมคโครอย่างเดียวนี่ครับทางตรงนี้จะเป็นโค้งมาครับนี่มาถึงตรงนี้ที่ผมยืนแล้วก็นี่ครับมันก็ไม่มีหลุมนะครับแต่มันมีหลุมอยู่นิดเดียวตรงนู้นตรงนี้อย่างที่ตาแกบอกแกตกหลุมนี้แล้วก็โดดเลยเดี๋ยวรอแมคโครครับคันนี้ตาดาวมาเท่าไหร่นะ400,000ส่งเดือนเท่าไหร่ฮะทั้งหมด890,000ดาว400,000เหลืออีก490,000ส่งอะไรทกสดิส่งไฟแนนซ์เดือนเท่าไหร่12,000ส่งยากไหมเดือนละ10,000 กว่า
อืม มีเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ไม่ยากเท่าไหร่ไปได้ เดือนหนึ่งหาได้กี่หมื่น เดือนหนึ่งก็หักค่าพงน้ำมันแล้วเดือนหนึ่งประมาณอยู่ที่50,000 40,000 กว่า 40,000 ผมมาวิ่งอยู่เนี่ย แถวบ้านดานเนี่ยนะ นี่อะไรวิ่งกับเมียนี่แหละ อ๋อวิ่งกับเมียบุญถึงไง เนี่ย ลุงถึงไง เราวิ่งกับพี่ถึงเนี่ย ได้อยู่เดือนละ40,000 50,000 50,000 หน้าฝนนะ หน้าไม่ใช่หน้าฝน อ๋อหน้าแล้ง หน้าฝนที่แล้วมันก็ได้ไปละ40,000 กว่าเองผมมันวิ่งแล้ว หน้าแรงได้อยู่เนาะ50,000 หักแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ10,000 กว่า15,000 17,000อย่างนี้ อืมอันนี้ไฟแนนซ์ข้างนอกดอกเท่าไหร่เนอกนี่2 บาทไหม เพราะว่าบาทกว่า บาทกว่า บาท วันนี้ก็อันนี้เที่ยวที่3ก็ตกทางเลย โอ้ยตา มาแล้วทีเนี่ยถูก ผมเคยเหมือนกัน แต่ผมนี่หลบอีกคันหนึ่งแล้วมันสไลด์เลย สไลด์ชิดกำแพงเลย ไม่ใช่ผมไม่เคย ผมก็เคยครับ แต่อันนี้ดีไม่มีกำแพง ไปเลยมันดึงลอยไปเลยตอนหน้าไม่ติดตีมันจะคว่ำตัวจะคว่ำแล้วมันไม่คว่ำลงยืดช้าๆเลยจมเลย อืม ลากมาเลยมาเร็วๆมีโอกาสยุบทีเดียวเสร็จ ดินฝั่งนี้มันอ่อนด้วยเด้นี่มันโดนน้ำฝน ดินเหนียวมันไม่ออกเลยติดเลย ไอ้ดินเนี้ยก็ขุดยากอีก เหนียว ท่านนี้เคยไปวิ่งอยู่บ้านตะยั่วอยู่นะครับ ลุงถึงเล่าให้ฟังว่า นี่จงอางจะมีรอย น้ำท่วมแล้ว นี่ มีรอยบุบนะครับ คือแกลืมเอาดั้มลง แล้วแกก็วิ่งออกมาจากวัด โดนซุ้มประตูวัดนะครับ ก็เลยเบี้ยวนี่หัวลอยเลยใช่ไหมลุง ลอยเลยพอวิ่งตามเลย ลุงพอวิ่งตามอยู่นะ สายไฟฟ้าขาดอีก โอ้ สายไฟฟ้าก็ขาด ก็ต้องต่อให้หลวงพ่ออีก ต่อให้เป็นซุ้มประตูไม่ได้ซ่อม แล้วซุ้มประตูไม่หักเหรอ ไม่หัก อืม มีแผลโดนจงอาง จงอางเบี้ยวเลยนะบ้านตายั่วนี่โอ้เสร็จงานยังป๋า ยังเลยต่อสัญญาแล้วน้ำมันท่วมแล้ว น้ำท่วมต่อยไปคืน เจ้าสยุทธได้สปอร์ตเมคโครมเทมนเอามานอง รอแมคโคร กันนี้ไม่รู้ว่ารถตกทางก็เลยมานะครับ จริง ๆ มันวิ่งวนเนาะ ครับไปทางนู้นได้ ตามมาแล้วนะ โบกหน่อย ตายิ้มแล้ว จะไปเอาเที่ยวที่4 เอาโซ่เลยดิมาใช่ ลุงถึงแกก็เคยตกนะครับ รอบที่แล้วที่เสียอันมาแกก็ตกทางไปรอบหนึ่ง ถ้าใครดูคลิปน้องมุกกับคลิปเสียอันเนี่ยน่าจะเห็น เดี๋ยวเอาดินออกบ้างนะครับ จะได้เอาโซ่ลากออกได้ ยกเดี๋ยวต้องลงล่างครับ ลากข้างหน้าครับ
เลี้ยงนิดไปดอก ซื้อมาไม่มีเวลาไปล้างไม่มีเวลาล้างมีแต่เวลาทำงานลุงถึงบอกหาเงินอย่างเดียวคันนี้ส่งเดือนละ76,000โอ้หางานได้ส่งรถแมคโครเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับ76,000ต่อเดือนนะครับไอ้เลยพี่เบรกไม่อยู่นะป้าออกพี่เบรกไม่อยู่นะ เอาเดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้วเรียบร้อยครับลองรอยก็โอ้โหนี่ดินตรงนี้ก็จะเป็นขี้ตมเลยแหละดินข้างล่างนี่เป็นขี้ตมเลยครับต่อไปเขาใส่ฝาข้างโอเคนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับนี่เนี่ยเสียวเลยนะอย่างเงี้ยว่าเขาทำจมก่อนนะ ท่านนี้เคยจมไหม ไม่เคย อ๋อ ว่ามันจมเนี่ย 318 D2L ปกปิดความเสียหายก่อนปกปิดร่องรอย ขยายทางได้เลยเนี่ย นี่อะไรไล่จบคันนี้ไม่ถึง20 ตันนะประมาณ18 ตันมาโซ่แล้วจมก็จมเลย เหรอโอเคนะครับคลิปนี้ก็ล่ำลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกับแคท318 D2L ขับรถก็ระวังกันหน่อยนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับอันนี้ทางดีๆนะเนี่ยก็สู้ๆนะครับตาเอาใจช่วยครับเลือกอาชีพนี้ก็ต้องสู้ๆครับพุ่งกี่ประมาณ0.8 คิวเข้าคา
แค่มั่งเด้อป๋า โอเคนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ